สวัสดีครับพวกเรานักแสดงจากเรื่องวอร์มคู่จิ้นใหม่แต่ว่าต้องบอกว่าเรายังไม่หายไปไหนใช่ครับถ้าใครอยากเห็นพวกเราก็กดคอมเมนต์บอกแบบให้ช่องได้รู้ว่าแบบอยากเจอคู่อาจจิ้น จะ ใหม่ มีเรื่องต่อจากนี้แต่ว่าที่แน่ๆเจอพวกเราสงครามผู้จัดการแน่นอนใช่ก็เป็นการที่เราได้ไปดูในโรงกับทุกคนมาแล้วได้ดูทุกคนมาแล้ววันสนุกมากนะจ่อยมากโอ้โหเป็นประสบการณ์ที่ดีมากผมดีใจมากที่แบบว่าไม่คิดว่าคนจะมาเยอะขนาดนี้เราก็รู้สึกว่าแบบทุกคนแบบติดตามเราก็ดูเราเลยขอบคุณทุกการตอบรับจากทุกคนจริงๆเป็นกำลังใจให้เราโมเมนต์วันนั้นดีมากทุกคนดูผมบอกแล้วมีแต่ปั้นพาโลมีใครอยากยุมหัวกันบ้างหรือยังเหมือนที่ผมบอกไว้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรลูกหัวเขาเป็นเด็กดีครับทุกคนจะได้เห็นตอนจบแล้วเขาเป็นเด็กดีกลับเนื้อกลับตัวรอบนี้ก็เป็นการมาดูกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะมาหาจับดีเทลแล้วก็มาบอกใครไม่เข้าใจต้องดูคลิปนี้เลยแต่เข้าใจมากขึ้นเลยไหมไปเลยดีกว่าครับผมไปดูเบรกแรกพร้อมกันครับผม Let's goหูนี่อะไรอันนี้คือทำไมผมโดนกระทำชำเราขนาดนี้ครับในนั้นคุณยิ้มไหมครั้งรักผมแอบเป็นกันปากยังไงจะมีอะไรอยากแก้ตัวไหมให้โอกาสเริ่มชอบเขาตั้งแต่ตอนไหนตอบคำถามกันไม่ทันเลยครับเวนี้เลยอ่ะโอเคเอาจริงๆแล้วก็คือต้องบอกก่อนว่า2เนี่ยเป็นคนที่หวังดีต่อปั้นเสมอซึ่งเขาจริงๆเขาอะรักปั้นอยู่แล้วเขาชอบปั้นอยู่แล้วแต่เขาแค่แบบรู้ว่ามันคงเป็นไปไม่ได้แล้วก็แค่ได้แต่อยู่ข้างหลังเพื่อที่จะแบบซัพพอร์ตเขาเท่านั้นเองส่วนแบบความรู้สึกในของตัว2นะครับผมเขาก็รู้สึกว่าแบบเขาเห็นต้อง EP 1 ถึง EP 4อะเห็นว่าปั้นมันถูกกระทำอะไรมาบ้างถามว่าหลายๆอย่างมันก็ไม่ได้ถูกไปสักอย่างหลายๆอย่างปั้นก็ผิดบางอย่างคุณก็ผิดอะไรเงี้ยแล้วเหตุผลหนึ่งเลยที่แบบตัว2เนี่ยช่วยมันก็คือแบบ1คือชอบเขาแหละ2คือความถูกต้องคือตัว2เองเนี่ยก็แบบว่าพยายามเราชอบความถูกต้องอะไรที่มันผิดเราก็แบบไม่ได้เห็นด้วยถึงแม้ว่าตอนนั้น2ผู้จัดการยังเป็นพี่คูณอยู่แต่2ก็ยินดีที่จะช่วยปั้นทั้งหมดความถูกต้องเป็นหลักเนาะใช่เพราะแบบพอปั้นมาขอความช่วยเหลือปุ๊บคือ2ก็แบบหาโอกาสอ่ะนี่คือแผนการที่ทำให้คุณฟาโรห์กับคุณคูณออกจากบ้านถูกต้องถูกต้องร้ายนะเขาเป็นพ่อบ้านเขาแกล้งทำเป็นพ่อบ้านที่ดีใช่เหตุการณ์ที่เกิดทีแรกเลยคือไม่มีเลยเนียนนะเขาเป็นคนโทรไปเลื่อนรถนะครับจริงๆอ่ะต้องรับรถประมาณอีกวันหนึ่งใช่ไหมหรือไม่ก็น่าช่วงเย็นแต่ว่า2เนี่ยเป็นคนวางแผนเหมือนคุยกับปั้นแล้ว2ก็เป็นคนมาลงมือจัดการเองว่าแบบมีเลื่อนรถเร็วแล้วจริงๆอ่ะมันใกล้เคียงกับซีนที่ผมชอบตรงซีนสุดท้ายนี่เลยครับเราชอบที่ว่าปั้นยังมีชุดความคิดเหมือนเดิมเขายังเชื่อเหมือนเดิมว่าสุดท้ายอ่ะการที่เราได้อะไรมามันไม่มีทางได้มาฟรีๆเราต้องมีสิ่งที่ต้องให้กลับคืนเสมออ่ะเพราะทุกสิ่งมันไม่มีฟรีบนโลกใช่แล้วซึ่งอย่างที่ทุกคนเห็นว่าปั้นเลือกตอบแทนเป็นแบบนี้เพราะปั้นคิดว่า2น่าจะชอบปั้นในแบบนั้นก็เลยเลือกที่จะตอบแทนให้2แบบนั้นแต่ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามลุ้นเอาเองจริงๆว่ายังไงหลังจากนั้นจะให้เขามาเพื่อที่เขาอยากได้ผลตอบแทนจริงๆหรือเปล่าเขาต้องการผลประโยชน์จริงหรือเปล่าต้องรอติดตามกันดูต้องรอติดตามว่ามันได้2แบบที่คุณคิดก็ได้ไปแล้ว1ใช่อยากลุ้นต่อมากกว่าว่าเฮ้ยตกลงอ่ะ2ทำแบบเนี้ยเสร็จปุ๊บอ่ะอะไรที่กำลังจะคุณเอาเอกสารอะไรมาให้คุณปั้นใช่คือจะได้เห็นว่าในซองมีอะไรเป็นเอกสารรับเงินต่างๆใช่ที่คุณซ่อนไว้ใต้โต๊ะแล้วคุณเป็นคนเจอมาคือผมก็แบบพยายามไปหาคือผมก็ช่วยเขาเต็มที่แบบเฮ้ยมันอยู่ตรงไหนสุดท้ายมันไปเจอตรงนั้นตอนนี้อยากรู้มาว่ามันคืออะไรเอกสารอะไรหรือเปล่าต้องยอมรับว่าวันนั้นตื่นเต้นมากเพราะแบบว่าไม่เคยแบบจริงจังขนาดนี้มาก่อนแล้วมันแบบมีการคอนติเนียอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบแต่เก่งครับผมก็ได้เล่นกับพี่บอสเองก็รู้สึกว่าเขาหล่อมากเขาหล่อผมเพิ่งเคยเห็นคุณโอป้าครั้งแรกเนี่ยตอนคุณดูตัวเองแก้มแดงเห็นเขาบ้านตอนสนุกของพี่ครับมันเป็นซิทูเอชั่นคล้ายๆกันอย่างตอน EP ที่แล้วอย่างตอนกัดบิลให้สัมภาษณ์รวมถึงของพีที่มาพูดอะไรกับตอนไลฟ์ด้วยคือเราจะเห็นว่าสิ่งที่เขาพูดออกไปอ่ะบางครั้งมันมีซับเทคมันอาจจะไม่ตรงกับในใจเขาหมายที่จะด้วยว่าปั้นเป็นคนนี้ในกองเป็นคนอะไรอย่างนี้แต่จริงๆแล้วว่าสิ่งที่เขาส่งไปทำให้แบบนักข่าวเขารับรู้ได้ว่าภาพมองที่เข้ามากลายเป็นว่าจากที่เหมือนจะบวกให้เขาแต่กลายเป็นว่าลบใช่มันจะดีนะแล้วถึงซีนพีด้วยอยู่ดีๆพี่ไม่โผล่ตรงนั้นได้ยังไงใช่มันเป็น
แผนการหรืออะไรหรือเปล่าทำให้แบบเกิดตรงนั้นขึ้นแล้วอยู่ดีจะเดิน เราไลฟ์อยู่ด้วย ป้าย นะ มีป้ายให้ดูใช่ต้องรอติดตามแหละ ใช่ ว่า อยากให้ทุกคนจับจุดกันดีๆ เพราะว่าบางครั้งมันอาจจะไม่ได้มีอะไรก็ได้ หรือบางคำพูดที่ออกมาเนี่ยมันมีซับเทคของมันที่จะสื่อไปในทางลบให้กับอีกคน แต่ว่าผมแอบเห็นซีนของฟาโรห์กับพี่คูณ ยังไง ที่รู้สึกว่าตัวฟาโรห์ตัวใหญ่ขึ้น จากที่แรกๆพอพี่คูณบอกว่าซ้ายนะฟาโรห์จะไม่เถียงฟาโรห์จะบอกไป แต่รอบนี้จะเลือกใครที่ฟาโรห์ ดูเขาหือเขาขึ้นนะเขาดูมีอำนาจนะพอปั้นไม่อยู่ ก็ คุณแบบเซ็นแล้วไงพอคุณเซ็นสัญญาคุณก็จะแบบ คุณเข้าช่องแล้วไง ใหญ่ ใช่ไหม ขึ้น ก็ไม่ขนาดนั้นแต่ว่า เราดู เขาก็ยังเป็นเด็กดีอยู่นะ แบบแม่ลูกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเด็กดีไปเบรกสองกันดีกว่า ไปครับลุยครับต่อไปสองครับผม ผ่านไปแล้วกับเบรกที่ 2 นะครับ โอ้โหน้องป้านเล่นนี้เลยเหรอ ผมยังวิ่งอยู่เลยอ่ะ แต่ต้องบอกว่าผมอะเป็นประโยชน์นะ เพราะว่าเอกสาร ผมเป็นประโยชน์ ผมเป็นประโยชน์ต่อเขาเหมือนกันนะ แต่ไม่ใช่ประโยชน์ของฟาโรห์ไง ไม่ใช่ประโยชน์ เออ คุณมาคนละฝั่งกับผมไง ถูกอยู่แล้วไม่แต่พอพี่ๆพูดถึงซีนสุดท้ายเมื่อกี้ใช่ไหมที่แชร์จริงๆผมก็อยากพูดถึงซีนนั้นเหมือนกันว่า มันเป็นเหมือนการกระทำที่ตามคอนเซปต์เลยว่าเป็นหมาชนตอกตามที่บอกไปว่าเขาเลือกที่จะหยิบทุกอย่างออกมา แล้วเปิดเปลือกตัวเองออกมาให้ทุกคนเห็น รวมถึงยอมแฉหลักฐานต่างๆ ที่จะเอาคืนทั้งๆที่เราแค่บอกตัวตนเราก็ได้แต่เรื่องที่จะเราเจ็บคุณก็เจ็บ เราจบคุณก็ต้องจบด้วยกัน เลยเป็นคลิปออกมาเหมือนของตัวฟาโรห์กับพี่ครูในเรื่องที่เห็นว่ามันมีซัมติงกันบางอย่าง การได้อะไรมา มันไม่ใช่ว่าเราต้องโดนแบบนี้ถูกไหม ใช่แล้วมันมีหลากหลายวิธีการด้วยแล้วรวมถึงตัวปั้นที่เรียกที่จะแชร์ออกไปถึง อย่างที่พี่วิลลี่บอกเลยมันสะท้อนจริงๆว่าในทุกวันเนี้ยในสังคมทุกวันเนี้ยบางคนหรือบางครั้งอ่ะมัน โดนแบบนี้ ใช่โดนแบบนี้ แล้วเราไม่ควรเก็บ ใช่เราควรที่จะแบบ ออกมา ใช่เราควรที่จะหาทางออกของปัญหาไม่ควรที่จะเก็บไว้เองแล้วทุกข์อยู่ตัวคนเดียวเพราะปั้นก็เลยแชร์ว่าถ้ามีปัญหาบอกเรามาก็ได้ เดี๋ยวเราช่วยกันหาทางออกก็ได้ เพราะเรารับรู้ว่าคนที่เจอเหตุการณ์แบบเนี้ยคนที่รู้สึกแบบเนี้ยเขาแย่ขนาดไหนสภาพจิตใจเขาเป็นแบบไหน เราก็รู้สึกว่า เก็บไว้ เราชอบตรงนี้รวมถึงเรื่องของการยอมรับ อืม ยอมรับด้วยแหละว่าสุดท้ายเขายอมทิ้งต่างๆ ยอมรู้สึกว่าถ้ามันไม่สำเร็จไม่เป็นไรเราโอเคกับจุดๆนี้แล้ว เราขอแค่เราไม่ถูกใจอะไรไปมากกว่านี้ เพราะ ย ต อ อน มรับ ตอนที่แบบไลฟ์เสร็จแล้วเนี่ยมันก็มีรีแอคที่แบบว่าปล่อยแล้วมันเหมือนว่าแบบเอาวะ ยกออกไปแล้ว ใช่ยกออกไปแล้ว ภูเขาของตัวเองออกไปแล้ว แล้วก็เป็นความโชคดีที่มีคนข้างๆที่ยังอยู่กับเขาใช่ โอ้ผมชอบซีนนี้มากเลยซีนที่คุณไทยมาเจอปั้นตอนที่ปั้น ทะเลาะกับ กันน็อต ใช่ไหม ใช่ อ๋อ เดินออกมาแล้วคือจะมีซิมโบลิกอย่างหนึ่งคือ ถึงแม้ก็แล้วแต่คุณไทยอ่ะก็ยังอยู่ในสายตาปั้นเพราะว่าจะสะท้อนในแว่นที่ ในแว่น ใส่ ก็ ด้วย ดีเทล ใช่ ถ้าใครดูดี ใช่ ๆ ผมคิดว่ารอบแรกอาจจะยังแบบไม่ทัน ใช่ ต้องดูอีกครั้ง เพราะ ห ถึ นึ่ ง ง แม้ว่าป้านจะเป็นแบบนี้แต่ว่าคุณไทยเขาก็ประทับใจอะไรหลายๆอย่างในด้านการทำงานของป้านเขาก็จะแบบยังมีความเป็นดูแล้วก็คือสิ่งนั้นก็คือคุณไทยเขารู้แหละป้านเป็นยังไงแล้วตอนเนี้ยเขาต้องเจออะไรแล้วเขาก็ไม่มีใครให้พึ่งแล้วอะไร ใช่ อย่เย บางครั้งคนเรามันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียเหมือนที่บอกแหละครับ อยู่ที่ ใช่ ว่าเราเห็นมุมไหนบ้าง และมุมไหนที่มันโอเคมันมากกว่าตรงนี้ไหมแล้วมันแบบมันไม่ได้แย่มากกว่าข้อดีไหม ใช่ป้านก็เลยไปอยู่อย่างที่ ได้รับ เห็นนะ ความ ได้รับการ ช่ ซั วย พ เหลือ พอร์ต มาใช่ จากคุณไทยนั่นเองใช่ ข้างหลังล่ะข้างหลังเป็นไงบ้าง ผมอ่ะชอบซีนที่ได้เข้ากับพี่ต่ายมาก เป็นการเข้าซีนแบบจริงๆจังๆกับรุ่นใหญ่อะครั้งแรกในชีวิตของผมเลย แล้วแบบซีนแรกที่ถ่ายคือซีนที่ป้านเอาไปแฉในจอทีวีอ่ะที่แบบว่า ที่ต้อง ไปเจอครั้งแรกนั่นก็คือซีนแรกที่ถ่ายแล้วแบบโอ้ฉันตื่นเต้นมากทำไงดีวะเลยแต่ว่าด้วยความที่แบบพี่ต่ายอ่ะเป็นคนที่น่ารักมากๆ เหมือนแม่เราคนหนึ่งที่แบบหนูใส่มาเลย เต็มที่แบบเราเล่นด้วยกันมีอะไรเดี๋ยวเราบอกกันเดี๋ยวแม่ช่วยเลยแล้วบอก พี่ต่ายพูดก่อนเข้าซีนตลอดบอกว่า ไม่ต้องเกรงนะ ใช่ใช่ สบายๆเลย อืม เพราะถ้าเกรงอ่ะมันจะเล่นไม่ได้ ถูก เหมือนบทอ่ะมันมีแค่นี้ใช่ไหม อืม พอเข้าซีนจริงแล้วพี่ต่ายก็เล่นตามบทแหละ แต่อารมณ์ของเขามันมากจนทำให้เราแบบ น้อยแต่มากที่แท้ เออ มันเป็นจังหวะที่แบบโหเธอมัน เออ เรารู้สึกมาก ผมว่าทุกคนน่าจะเป็นแบบแรกๆเราจะเกรง เรา แล้ว ได้ แบบ อะไร ตื่น จาก เต้น แม่ต่ายเราได้อะไรจากแม่ต่ายกับแม่ดีด้วย ใช่ครับ เยอะ แม่ต่าย มากๆ แม่ดีคอยแนะนำ แม่ดีคือผู้จัดการของ ของตัวน็อตนะค ตั รั ว บ น็อต ที่ ๆ ที่ถามว่า NC คืออะไรอะคะนั่นแหละครับ ใช่ no student ใช่ไหมครับ ถามคุณบอสชอบซีน สำหรับในเบรกเนี่ยผม
ผมว่าผมชอบมันทั้งหมดเลย โดย ทุกอย่าง รวม มันเป็นแบบองค์ประกอบที่ค่อนข้างลงตัวนะครับแล้วก็ในหลายๆซีนหลายๆฉากมันมีกิมมิคของทุกอย่างมันซ่อนอยู่มันมีนัยยะมันมีอะไรแฝงตลอดอันนี้ก็คือต้องแบบอยากให้ทุกคนตั้งใจดู ถ้าวันนี้เราดูรีแคปดีใจไปแล้วก็อย่าลืมย้อนกลับไปดูแบบตั้งแต่ EP 1 ถึง EP 5 ใหม่อีกรอบหนึ่งได้เลยแล้วเราก็จะเห็นเรื่องราวแบบเฮ้ยพอเรามาดูรีแคปดีใจพอเราเห็นดีเทลแล้วอะย้อนกลับไปตั้งแต่แรกอะมันจะทำให้เราแบบเก็บดีเทลอ๋อ แล้วมันสนุกมากขึ้นด้วยนะทุกคน ทำไมตรงนี้เขาถึงพูดแบบนี้ทำไมฉากนี้ทำไมมูดแอนโทนเป็นแบบนี้คือมันมีดีเทลหมดเลยอยากให้ทุกคนย้อนกลับดูจริงๆ เราดูจบแล้วอ่ะพอเรารู้เรื่องของแบ็คกราวด์ตัวละครแล้วเราไปดูอีกรอบผมรู้สึกว่าเราจะยิ่งอินมากกว่าเดิมด้วย ว่าทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้ทำไมเขาถึงทำ ใช่เราจะเข้าใจเหตุผล รู้สึกถึงขนาดนี้ ใช่ครับผ เป็น ม ศิลปะครับ ผมว่าเราไปดู เบรกต่อไปกันเลยไหมฮะ เอกสามตอน พร้อมแล้ว เบรกสาม ถ้าพร้อมแล้วก็ เตรียมใจกัน ไปลุยกันเลยครับ จบกันไปแล้วนะเบรกที่ 3 รุนแรงเกิน โอ้โห นึ่งเลย ใจของ ขนาดดูมาก่อนแล้วก็ตามนะ ก็ยังรู้สึกว่ามันบีบหัวใจเหลือเกิน ผมก่อนแล้วกัน ชอบไหมมีชอบซีนไหนครับ ผมชอบซีนที่คุยกับพี่ดี ผู้จัดการ ผู้จัดการ ที่คุยกับ เนี่ย ผู้จัดการ คือที่จริงแล้วอ่ะทุกคนอ่ะมีหน้าที่ของตัวเอง ทุกคนก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดอยู่แล้วแหละแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับมุมมองเนาะว่าเขาจะมองไปในทิศทางไหน เราก็ทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่เขาก็ทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่ ถ้าเราทำไม่เต็มที่ก็เหมือนว่าเขาเต็มที่แล้วเขาเห็นเราทำไม่เต็มที่มันก็อาจจะเกิดอีกมุมมอง มัน ให จะ ม่ กลาย ที่ เป็น เกิ ค ด วามไม่ ขึ้น เท่ากันแล้วจะเกิดความ ใช่ รู้สึกกัน แล้วก็สิ่งนั้นก็คือตอนที่ซูมเอาออกมาน่ะความรู้สึกตอนนั้นนะตอนนั้นเขารู้สึกเหมือนว่าทุกคนมีเหตุผลของเขาทุกคนไม่ผิดที่จะคิดแบบนี้ต่างคนต่างมุมมอง ใช่แต่ ใช่ ที่พี่วิลลี่บอกผมชอบเหมือนกันตอนกล้องซูมออก มันไม่ใช่สีหน้าของคนที่แบบผิดหวังเลยแต่เป็นคนที่เข้าใจอ่ะคือผมรู้สึกว่าเหมือนตัวน็อตเข้าใจว่าสุดท้ายมันก็คือหน้าที่ของเขาซึ่ง เป็นแบบ ใช่มันถ่ายทอดออกมาได้เทียบเคียงกับชีวิตความเป็นจริงอย่างที่เราบอกเลยว่ามันคือมนุษย์อ่ะ อืม ของผมถ้าของผมที่ชอบเหรอครับ ผมแอบชอบตอนที่อยู่บนโต๊ะตอนที่ปั้นทักไปหาสองทักไปขอบคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วก็บอกว่าแบบยังอยากได้ของตอบแทนอยู่ไหมถ้าเป็นสิ่งนั้นอ่ะซึ่งเราชอบไดอะล็อกเหมือนกัน อันนี้ก็ต้องขอบคุณแบบพี่ชีกับรวมถึงคนเขียนที่แบบเขียนได้ออกมาเรารู้สึกว่า มันถึงนะ มันแค่เราอ่านแล้วเรารับรู้ได้เลยว่า มันคือประโยคที่เราพูดกันในชีวิตจริงอะว่าแบบบางสิ่งที่เราให้ไปเราไม่ได้ต้องการของตอบแทนเสมอเว้ยมันคือความหวังดีของเราที่เราหยิบยื่นให้คุณโดยที่เราเต็มใจมอบให้คุณนะ เป็นสิ่งที่สองรู้สึกกับ ใช่ซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็น ใช่ การสะท้อนอย่างหนึ่งว่าจริง ๆ คือ เราก็แค่รักคนคนหนึ่งมากๆ จนเราก็แค่รู้สึกว่าเราก็แค่อยากช่วยเขาให้เขาดีขึ้นแต่ตัวสองเองก็ไม่ได้อยู่ในจุดที่สามารถที่จะพูดทุกอย่างได้เช่นเดียวกัน ใช่ครับ ดังนั้นในบางช่วงหรือในบางเวลามันก็ช่วยได้เท่าที่เราช่วยเท่านั้นเอง ใช่ค่ะเรียกว่าเต็มที่ในส่วนของเราอยากเห็นเขาดีขึ้น แค่นั้นก็พอเลยคุณไม่ต้องเห็นเราก็ได้อะไรแบบเนี้ยเรารู้สึกว่ามันเป็นแบบนั้นเลย ปาโล ผมมาชอบตอนที่เหลือน็อตอยู่คนเดียวแล้วไม่มีปั้นอ่ะแล้วจังหวะที่น็อตถ่ายทอดออกมาตัวน็อตมันขาดอะไรไปอ่ะเหมือนคนที่พกวิญญาณมาครึ่งเดียวในการทำงานอะมันเห็นโดยกายภาพเลยว่าชีวิตเขามันเหมือนขาดอะไร มันเห็นชัดผมชอบมากเหมือนกับว่าสุดท้ายแล้วเหมือนกับส่วนที่เติมเต็มเขาจริงๆ ก็คงเป็นปั้นแหละ ถึงแม้ว่าต่างคนต่างมีภารกิจที่ต้องทำมีหน้าที่ต้องทำน็อตก็ต้องไปทำของน็อตแต่ว่าความผูกพันหรือว่าความรักความเป็นห่วงยังอยู่ใน มันยัง ใจ มีอ เส ยู่ มอ ผม ไป รู้สึกว่ามันถ่ายทอดมาจากตอนที่ปั้นนั่งดูซีรีส์ที่ตัวเองเล่นนะครับที่เป็นตอนจบอะเรารู้สึกว่าอันนั้นก็ถ่ายทอดที่ข้างในที่เป็นตัวปั้นกับน็อตตอนเล่นและคัดแล้วทุกคนก็เข้ามาพูดกันอะเรารู้สึกว่าสุดท้ายแม้ว่าในช่วงระหว่าง ถ่ายทำ การดำเนินงานอะเรารู้สึกว่ามันมีการคอนฟ lict มีการทะเลาะหรืออะไรกันก็แล้วแต่สุดท้ายเมื่อไหร่ที่โปรเจกต์มันจบแล้วมันเสร็จแล้วอะสุดท้ายทุกคนมันต้องแยกเดินกันไปในเส้นทางของตัวเองทุกๆคนอะตัวผู้กำกับเองหรือตัวคุณไทยเองอะ
แม้ว่าจะเห็นคอนฟ lict กับตัวปั้นมาเยอะแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็คือการมอบกำลังใจให้กันการที่ปลอบใจกันก็ตาม คำที่เจ็บที่สุดนั่นก็คือแบบการแยกย้ายกันไปเติบโต เพราะว่าเหมือนว่าน็อตกับปั้นอ่ะโหอยู่เติบโตด้วยกันมาตั้งแต่แรก ตั้งแต่แบบตอนที่ยังเป็นแบบคล้ายๆแบบกัดบิวเงี้ยถึงวันนี้มันผ่านเรื่องราวอะไรมาเยอะแหละ ถึงเวลาที่จะต้องแยกย้ายกันไปเติบโต แต่ว่าความรู้สึกความรักความเป็นห่วงทุกอย่างมันยังอยู่ในใจของพวกเราทั้งสองคนซึ่งก็จะได้เห็นว่าตอนงานแฟนมีตของซีรีส์อ่ะน็อตเห็นปั้นน็อตก็ยังอยู่ในภวังค์อยู่ใช่แม้กระทั่งตอนแฟนไซน์ใช่ไหม ใช่คือแบบว่าเรามีรูปปั้นอยู่ข้างๆเงี้ยมันแล้วก็หันไปมองกัดบิวเลยทำให้รู้สึกถึงแบบเราขาดอะไรไป เราร่วมถ่ายทำกันมาตั้งแต่แรกมาแล้วตอนเนี้ยเขาไม่อยู่แล้วเงี้ยมันเลยแบบชีวิตมันต้องเดินต่อแต่ว่าถ้ามีเขาอยู่ข้างๆมันดีกว่านี้ใช่ครับ มันสุดมากพออย่างช่วง EP 3 ใช่ไหมเราเห็นจุดพีคที่สุดไปแล้วว่าความต้องการมันพังไปแล้วอะเราคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบเศร้าที่สุดแล้ว แต่มา EP 4 มันยังมีอีกพอมา EP นี้คือแบบมันยิ่งร้องแบบโห ผมว่ามันขยี้นะแล้วมันไม่ใช่แบบว่าทุกเรื่องราวมันต้องจบสวยหรูเสมอแต่ทุกเรื่องราวมันมีจุดจบในแบบของมันแล้วในจุดจบของมันมีเหตุผลของมันเองเสมอเราดูเบรกสุดท้ายกันดีกว่าครับว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงครับไปดูกันเลยครับพร้อมแล้วเราก็ไปดูเบรกสุดท้ายกันเลยครับ Let's go มาถึงแบบสุดท้ายจริงๆจบไปแล้วครับกับเรื่องราวคู่จินใหม่ โอ้ ดีใจนะจบแบบแฮปปี้เอนดิ้งอ่ะผมยังดีใจที่แบบ ขอบคุณพี่ทีมงานเนาะใช่ขอบคุณพี่ชีวินรู้สึกว่าสวยงาม ถึงแม้ว่าตัวละครทุกตัวละครจะมีความผิดหวังมีนู่นมีนี่แต่สุดท้ายแล้วผมว่าจบแบบเนี้ยรู้สึกว่าแบบมันแฮปปี้แล้วแบบมีความสุขน่าใจฟูทุกตัวละครด้วยใช่ครับคุณชอบผมเหรอผมชอบตอนที่ปั้นตักบาตรครับเพราะว่าเรารู้สึกว่าหลังจากตักบาตรเสร็จเราจะเห็นกลุ่มแฟนคลับที่แอบยืนมองดูปั้นอยู่แล้วก็แบบเฮ้ยเห็นฟาโลแล้วก็แบบปั้นแอบได้ยินทุกคำพูดที่เขาแบบพูดกันมาแต่ว่าเรารู้สึกว่าตัวละครเริ่มเกิดความเข้าใจและความยอมรับว่าสุดท้ายอ่ะเรามีขึ้นเรามีลงมันเป็นวัฏจักรมันไม่มีทางที่ใครจะอยู่บนจุดสูงสุดได้ตลอดกาลหรือตลอดไปมันก็เป็นแค่จุดหนึ่งที่เราเคยก้าวขึ้นไปสุดท้ายมันก็มีขึ้นมีลงไปตามวัฏจักรของมันซึ่งเราแอบชอบตรงนั้นที่ปั้นยอมรับมันคนเข้ามาถ่ายรูปเสร็จแล้วไปปั้นมองดูรูปด้วยความที่แบบเข้าใจมันแล้วแม้กระทั่งตอนที่เดินผ่านจากคูซ่าที่ตัวปั้นกับตัวน็อตเองที่เคยเป็นพรีเซนเตอร์เองด้วยซ้ำอย่างใน EP ที่แล้วที่ปั้นแบบเข้าร้านน้ำแข็งก็ถ่ายรูปตัวเองเซลฟี่ที่เป็นปั้นกับน็อตที่เป็นพรีเซนเตอร์กลายเป็นว่าปั้นมีความสุขกับการที่ทำงานเขามีความสุขกับการที่เขาแสดงและเขามีความสุขกับการที่เอนเตอร์เทนให้แบบคนรอบข้างเขามีความสุขแล้วรู้สึกว่าอีกจุดหนึ่งก็คือคนที่อยู่ข้างๆเขาด้วยแหละปั้นรู้สึกว่าตอนนี้มันมีคนที่รับฟังเขาแล้วก็เราไม่จำเป็นที่จะต้องขึ้นไปให้อยู่จุดสูงสุดแล้วโดดเดี่ยวผมรู้สึกว่าปั้นน่าจะดีใจมากกว่าที่ในวันนี้เรามีความสุขแล้วเรายังได้ทำงานในสิ่งที่เรารักแม้กระทั่งในซีนสุดท้ายเองก็ตามครับที่ไปเป็นรับเชิญอันนี้ต้องขอบคุณแบบพี่ๆนักแสดงจาก 12% รวมถึงพี่อโรนิวด้วยพี่ๆเขาน่ารักกันมากแล้วแบบตอนที่ผมถ่ายพี่ๆเขาแบบคอยถามคอยเทคแคร์กันตลอดก็เลยแบบขอบคุณพี่ๆเขาแต่นี่แอบเดินมาแอบเขินอยู่นะตอนถ่ายเพราะว่าไม่ได้มีโอกาสได้คุยเลยคือขี่มอเตอร์ไซค์มาปุ๊บบิ๊กไบค์มาปุ๊บเดินดึงมาเลยใช่แต่ทุกคนน่ารักมากแล้วก็อย่างที่เซ้งบอกก็คือถึงแม้ว่าเราจะเจออะไรมาแล้วแต่มีคนข้างๆคอยให้กำลังใจและอยู่และเข้าใจกันและกันเงี้ยมันก็จะเป็นแรงขับดันให้เขาทำตามความฝันต่อไปมีแรงที่หายใจในวันต่อไปมีกำลังใจใช่ครับถ้าเกิดพูดถึงเรื่องความเข้าใจของปั้นอ่ะผมก็ชอบในซีนที่ปั้นไปเป็นแขกรับเชิญนะครับผมคือผมเห็นซีนตอนที่อยู่หลังมอนิเตอร์ใช่ไหมแล้วแบบว่ามันจะมีนักแสดงใน 12% ที่เขาบอกว่าเฮ้ยเขาแบบจะกลับแล้วแบบมีทำธุระต่อซึ่งมันสะท้อนถึงแบบภาพปั้นนะก่อนหน้านั้นตอนรุ่นแต่คือพอเราเห็นฉากนั้นปุ๊บเราก็เห็นเลยว่าพอแบบพี่นิวปุ๊บถามว่าแบบเฮ้ยเราปั้นล่ะคือปั้นก็บอกว่าได้ครับผมอยู่ต่อได้ซึ่งตรงเนี้ยมันเปลี่ยนไปแล้วสะท้อนให้เห็นเลยว่าพอปั้นได้ผ่านประสบการณ์หลายๆอย่างมาปั้นเข้าใจโลกมากขึ้นแล้วสิ่งที่ปั้นได้ทำถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นตัวละครหลักแล้วแต่สิ่งที่ปั้นได้ทำก็คือแบบเป็นแขกรับเชิญคือปั้นรักในการแสดงมีความสุขมีความสุขนั่นคือสิ่งที่แบบต้องการจริงๆผมเลยรู้สึกว่ามันเป็น
อะไรที่มันได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของตัวละครว่าตั้งแต่ต้นคุณเป็นยังไงตอนจบคุณเป็นยังไงระหว่างทางเป็นยังไง เราก็คือแบบว่าเราต้องรักในสิ่งที่เราทำจริงๆเราไม่ได้ไปยึดติด แต่ว่าจริงๆ ตอนที่ถ่ายมันมีอีกฉากหนึ่งฉากปั๊มน้ำมัน ผมเห็นมีคนนั่งอยู่หลังมอเขาบอกว่ายังไงนะฮะ ใช่ฉากปั๊มน้ำมันเนี่ยเป็นฉากที่คือต้องบอกกันว่าผู้กำกับของเราพี่ชีวินเนี่ยมันเป็น reference มาจากหนังเรื่องหนึ่งตั้งแต่เมื่อสมัย10 ปีที่แล้วละถ้าใครเคยดูหนังนั้นก็คือไม่ได้ขอให้มารักเป็นฉากที่แม่ต่ายยืนสูบบุหรี่อยู่หน้าปั๊มน้ำมันคือเรามีการแบบอยากให้ทุกคนที่ได้ดูซีนนั้นรีมายไปถึงหนังเรื่องนั้นว่าแบบเพราะว่าหนังเรื่องนั้นเป็นการถ่ายทอดความรักของ LGBTQ ตั้งแต่สมัยเมื่อ10 ปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยที่ผู้กำกับของเราชอบมากเลยอยากจะเอามาใส่ไว้ในหนังของตัวเองบ้างเอาเป็นว่าลองไปตามดูต่อแล้วกัน ใช่ ล่มใช่ล่มนั่นคือความลับของพี่คูณที่เราใส่ไว้ในอิสเอ็กที่แบบใครดู ใช่ความลับก็คือที่จริงแล้วเขาเป็นพี่น้องกันครับใช่ด้วยแล้วก็เป็นซีนที่ EP ก่อนหน้านี้ที่เขาได้คุยกันอะไรอย่างเงี้ยที่จริงแล้วเขาเป็นพี่น้องกันเพื่อที่จะคุยกันเพื่อที่จะขายข่าวอะไรเหมือนตอนที่ EP ก่อนหน้านี้ได้พูดไว้ใช่แต่ว่าตัวละครของเราทั้งสองคนไม่รู้มาก่อนไม่รู้ใช่ของน็อตก็เพิ่งรู้ตอนที่ไปแอบฟังตอนนั้นเหมือนกันก็ที่รู้ว่าเขาเป็นพี่กับน้องใช่ไหมโหนี่ความลับถึงแม้ว่าจบไปแล้วแต่ว่าเรื่องเราอาจจะมีต่อหรือเปล่าสงครามนี้เพิ่งแค่เริ่มเพิ่งปะทุเองสงครามจะส่งต่อไปใช่เรื่องต่อไปคือเรื่องอะไรฮะสงครามผู้จัดการครับผมอาทิตย์หน้าจะได้ดูกันแล้วครับผมใช่แค่ตัวอย่างเมื่อกี้ผมบอกได้เลยว่าไฟมันเริ่มลุกแล้วนะเป็นการเล่าเรื่องราวต่อจากกัตบิลหลังจากที่แบบว่าเขาจบเป็นคู่จิ้นที่แบบมีชื่อเสียงขึ้นมานี่จะเป็นเรื่องราวอะไรต่อของพวกเราเป็นเรื่องแรกเนาะยังเหลืออีกทั้งหมด3เรื่องนะครับซึ่งเรื่องต่อไปอย่างที่บอกไว้เลยสงครามผู้จัดการเราจะได้เห็นบทบาทของตัวละครมากขึ้นทั้งกัตบิลรวมถึงพี่แซบีน่าใช่พี่แซบีน่าและพี่โดมนั่นแหละและยังมีแขกรับเชิญอีกมากมายเหมือนกันที่เรียกได้ว่าข้างมากๆสุดท้ายนี่นะครับก็อยากขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกคนรวมถึงทุกคนจริงๆที่ติดตามเรามาตั้งแต่วีคแรกรวมถึงติดตามโปรเจกต์เรามาตั้งแต่เป็นปีแล้วนะแล้ววันนี้ได้ออกมาแล้วแต่ว่ายังมีอีกหลายเรื่องก็อยากขอบคุณพี่ๆทุกคนขอบคุณพี่แฟนคลับอยากขอบคุณครับอยากขอบคุณมากๆเลยทุกกำลังใจมันช่วยให้กำลังใจเรามากจริงเราหายเหนื่อยมากๆแล้วเราดีใจมากๆนะครับที่ทุกวันนี้มีแบบพี่ๆรอติดตามและรวมถึงติดตามกันมาจนวันนี้จบเรื่องแรกแล้วเดี๋ยวเรากำลังมาเริ่มต้นกันอีก3เรื่องซึ่งขอบคุณทุกคนมากๆครับอย่างแรกเลยคือต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยนะครับที่ให้กำลังใจแล้วก็ติดตามพวกเรามาโดยตลอดเป็นกำลังใจที่ทำให้เราแบบว่ามีกำลังใจในการทำงานต่อแล้วก็ถ้าเป็นคำติเราก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้เราแบบเอาไปพัฒนาต่อในอนาคตนะครับผมรวมถึงพี่ๆทีมงานผู้กำกับทุกคนเลยสร้างสรรค์จนทำให้มันเกิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมาเนี่ยต้องขอบคุณมากจริงๆอย่างแรกต้องขอบคุณโอกาสที่ให้ผมได้มีส่วนร่วมใน Wall of Wine ตอนคู่จิ้นใหม่นะดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์นี้แล้วก็ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นทุกองค์ประกอบในการทำให้ซีรีส์เรื่องนี้เกิดขึ้นเรามีทีมงานหลายฝ่ายมากๆไม่ว่าจะเป็นผู้กำกับคนเขียนบททีมงานทุกคนหลายฝ่ายจริงๆทำให้กว่าซีรีส์เรื่องนี้จะเกิดขึ้นแล้วก็ที่สำคัญขาดไม่ได้มีซีรีส์ก็ต้องมีคนดูขอบคุณที่ทำให้แบบทุกสิ่งทุกอย่างมันสมบูรณ์ขึ้นเราขาดองค์ประกอบใดองค์ประกอบหนึ่งไม่ได้เลยขอบคุณที่ทำให้ได้มาเจอเพื่อนเจอประสบการณ์ดีๆทำให้เราแบบก้าวขึ้นไปอีกขั้นนึงแล้วก็ที่สำคัญคือเรายังมีอีกตั้ง3เรื่องมันยังไม่จบแค่นี้สงครามยังไม่จบไม่ง่ายนะครับฝากทุกคนติดตามต่อไปด้วยครับขอบคุณครับที่สำคัญนะครับแอบบอกคู่จิ้นใหม่มีไปโผล่ในสงครามผู้จัดการด้วยนะครับรอติดตามนะครับว่าพวกเราจะไปโผล่ไปในรูปแบบไหนขอบคุณทุกคนมากครับที่ติดตามพวกเรานะครับผมก็เจอวีคหน้าก็จะเป็นสงครามผู้จัดการแล้วกับรีแคปดีใจกับกังกรในเรื่องสงครามผู้จัดการนะครับก็ฝากคนไว้ด้วยนะครับผมใช่ฮะส่วนช่องทางการรับชมครับผมยังเหมือนเดิมครับเรื่องของรีแคปดีใจเนี่ยรับชมได้ที่ YouTube Copy A ฮะอย่าลืมแล้วก็ทุกคนที่สำคัญนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งรวมถึงกดคอมเมนต์แล้วก็เข้ามาดูกันได้แบบเรื่อยๆเลยนะฮะครับผมวันนี้พวกเราก็ไปขอตัวไปกันก่อนแล้วครับผมคู่จิ้นใหม่ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับไม่ชอบโมเมนต์นี้เลยโมเมนต์ที่ต้องจากลาตัวละครนะคือผมอยากจะบอกน็อตว่าคุณทำให้ผมเป็นเบเตอร์แมนเป็นคนที่ดีขึ้นเป็นคนที่มีความสุขกับการที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะเมื่อก่อนคือทุกอย่างมันต้องเพอร์เฟกต์ทุกอย่างมันต้องเป๊ะทำตามความคาดหวังคนอื่นแต่แบบคุณสอนให้ผมรู้ว่าเราเต็มที่กับมัน
แล้วเรามีความสุขกับมัน แล้วสิ่งที่ออกมามันก็จะดีเอง อย่าไปเครียด อย่าไปกดดันตัวเอง ผมดีใจมากๆเลยที่ได้รู้จักคุณ ขอบคุณมากๆที่ให้ผมได้เข้ามาถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตของคุณ ผมรู้ว่าคุณจะต้องไปแล้ว คุณก็ต้องมีเส้นทางของคุณที่ต้องเดินต่อ ถ้าผมมีโอกาส ผมก็ยังอยากที่จะเป็นตัวแทนได้เล่าเรื่องของคุณต่อ ออกไปเติบโตครับ ออกไปใช้ชีวิตอย่างที่คุณเคยบอกผม แล้วผมก็จะมีความสุขกับการใช้ชีวิตและมีความสุขกับมันครับ ขอบคุณนะเฮียน็อต ไว้เจอกันครับ อย่างแรกเลยอยากขอบคุณตัวละครปั้นที่ให้โอกาสเราได้เข้ามารู้จักกับตัวปั้นว่าปั้นเป็นคนยังไงคิดยังไงเรา ส่วนตัวผมยังจำวันแรกวันนั้นได้อยู่ที่เราบอกเขาว่าเราจะเล่นเป็นเขาและให้นึกภาพว่าเขาเข้ามาคุยกับเรารู้สึกว่าเราเห็นเขาเรารับรู้ได้ถึงเขาเราได้รับข้อคิดอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายจากปั้นสอนผมเยอะมากไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของมุมมองเรื่องของการทำงานหรือเรื่องของการมีความรับผิดชอบเรากลายเป็นว่าเราได้เรียนรู้จากเขาแทนผมอยากขอบคุณเขามากๆที่เขาให้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดเขาออกมาให้ทุกคนรู้จักครับเราได้ส่งตัวเขาให้เขาได้ใช้ชีวิตในแบบของเขาเราขอบคุณมากจริงๆที่ให้เรารู้จักเราได้รู้ว่านายมีเรื่องราวเยอะแยะมากมายที่มันอยู่ข้างในแล้วเรายืนยันเหมือนเดิมว่าพอเราได้รู้จักกับปั้นเราโตมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของมุมมองการใช้ชีวิตเองเราอยากเป็นกำลังใจให้นายเหมือนที่นายเป็นให้เราขอบคุณมากจริงที่เลือกให้เราได้มาถ่ายทอดบทนี้ไว้มีโอกาสถ้าเราได้กลับมาเจอกันอีกเรายินดีมากๆที่เราจะได้มาเจอนะขอบคุณมากครับมีความสุขมากๆนะไว้มีโอกาสเรากลับมาเจอกันอีกยังยืนยันเหมือนเดิมบ๊ายบายนะผมดีใจมากที่มีโอกาสได้แสดงเป็นฟาโรห์ให้อะไรกับผมเยอะมากในวันที่ผมกลัวในวันที่ผมไม่อยากเป็นตัวเองเท่าไหร่เงี้ยผมมีโอกาสได้ออกมาเจอคุณได้ประสบการณ์ที่ชีวิตหนึ่งไม่คิดว่าจะได้รับได้เติบโตขึ้นขอบคุณมากๆที่ให้ผมได้เป็นฟาโรห์ผมเชื่อว่าวันนี้ผมเดินมาไกลมากจากวันนั้นแล้วก็ผมหวังว่าฟาโรห์จะยืนยิ้มและมองผมอย่างภาคภูมิใจที่ผมทำมันอย่างเต็มที่ขอบคุณแล้วก็คุณจะต้องไปแล้วแต่สุดท้ายคือมันจะไม่มีวันหายไปในใจผมจะจดจำคุณไว้ในฐานะหนึ่งในตัวละครที่ผมเคยแสดงออกมาอย่างเต็มที่ที่สุดแล้วก็ไว้มีโอกาสเจอกันอีกครับฟาโรห์ขอบคุณครับขอบคุณมากเลยนะที่ให้เราได้เรียนรู้ว่า2เป็นยังไงว่าเหนื่อยแบกรับอะไรค่อนข้างเยอะแต่เชื่อเว้ยว่า2ทำได้อยู่แล้วอะคือมึงเป็นคนที่เก่งมึงแค่ต้องมั่นใจตัวเองหน่อยว่ามึงทำได้แล้วเวลาที่ผ่านมาที่กูได้เรียนรู้มึงแม่งเป็นคนที่เก่งและดีคนหนึ่งเลยอะมั่นใจตัวเองเยอะแม่เขาคาดหวังเขารักเขาแค่อยากไปอวดเพื่อนๆเท่านั้นแหละแต่อย่าเก็บเรื่องเหล่านั้นมากดดันตัวเองจนทำให้เราไม่เป็นตัวของตัวเองเลยวันนี้ถึงจะเป็นวันสุดท้ายของกูที่จะได้เจอมึงแล้วแต่2จะอยู่ในใจกูเสมอนะขอบคุณที่ให้เรียนรู้ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาโดยตลอดขอบคุณมากๆเจอกันละ2ไว้เจอกัน